ตัวตัวด้วยนะพี่ใหญ่จะไปไหนเหรอคะไม่ต้องถามอะไรอ่ะดูตัวตัวให้ดีก็แล้วกันมันลากไปซะก่อนคุณก็เลยไปกับไอ้พวกเพื่อนบ้ากามของคุณนั่นสิโธ่คุณยายช่างเถอะฉันว่าคุณลืมมากกว่าไม่ลืมผมจำได้ผมยังจำได้วันนัดคุณไว้โธ่ใครจะลืมวันแต่งงานของตัวเองลงไม่เอาหน้าอย่าบอกไปเลยคุณเป็นเมียผมนะคุณเป็นแม่ของลูกผมด้วยผู้หญิงคนอื่นจะมาดีกับคุณไปได้ยังไงคุณยายสำหรับความรักที่ยืนยาวตลอด8ปีเชื่อหรือยังว่าผมไม่ได้ลืมวันนี้เลยแน่ใจว่าคุณให้ฉันใช่สิครับรักษาหัวใจผมไว้ด้วยนะไม่หายโกรธผมเหรอยายจ้าคุณยายไม่อยากจะเลิกทำตัวแบบนี้สักทีอะค่ะลูกเราก็โตขึ้นทุกวันนะฉันไม่อยากแกรู้ว่าพ่อของแกทำตัวเลวแหลกยังไงเอาละผมสัญญาว่าจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นนะนะไม่เอานะวันนี้วันครบรอบวันแต่งงานของเรานะฉันว่าคุณไปอาบน้ำก่อนไม่ดีกว่าเหรอคะ
จริงสิผมลืมไปว่าเมียผมเป็นคนรักความสะอาดเดี๋ยวผมมานะจ๊ะก็ทะเลาะกันเหมือนทุกครั้งแล้วก็เงียบเสียงไปจะไม่ทะเลาะกันก็วันที่ไม่นอนบ้านแค่นั้นพี่เขยคุณก็ใช่ย่อยประเภทจุดติดง่ายๆซะด้วยนึกคุณน่ะเป็นอย่างพี่พี่เขาหรือเปล่าทิ้งคุณไปกับเขาออกบ่อยนี่ผมไม่ได้อยากไปไหนหรอกนะครับแต่ขัดไม่ได้ซะมากกว่าผมเองยังรู้สึกสงสารคุณใหญ่เลยชีวิตเขาน่าจะมีความสุขถ้าคุณพี่เขาไม่ทำตัวแบบนี้พูดเหมือนอยากให้เขาเลิกกันโธ่ผมจะอยากให้เขาเลิกกันไปทำไมคุณพี่เขาเนี่ยลูกพี่ผมนะครับคุณใหญ่ก็พี่สาวคุณผมจะทำแบบนั้นได้ยังไงคุณคงไม่รักพี่ใหญ่อยู่นะคะมันเป็นอดีตไปแล้วใช่ไหมครับอ้าวคุณทำเนียบเนียบคุณมานานแล้วเหรอคะมานานแล้วครับจะกลับอยู่แล้วล่ะครับงั้นเหรอนี่ก็ติดรถฉันออกไปสิคะฉันกำลังจะออกไปพอดีผมไปก่อนนะครับดีนะคะเราสองคนเพิ่งจะเริ่มต้นทำความเข้าใจซึ่งกันและกันผมยังไม่มั่นใจนะ